สวัสดีจ้ากินข้าวยังจ้าแม่จ๋าขอขนมหน่อย เดี๋ยวเปิดรายการมาก็หิวเลยเหรอครับคุณผู้ชมวันนี้มาแปลกนะเนี่ยมีใช่ฉันกำลังสวมบทเป็นนกแก้วอยู่ตั้งหากค่ะทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมนกแก้วถึงพูดภาษาคนได้ชัดแจ๋วขนาดนั้นทั้งที่หน้าตาพวกมันไม่มีอะไรเหมือนเราเลยสักนิดจริงด้วยนะคนเราเนี่ยพูดได้เพราะเรามีเส้นเสียงมีริมฝีปากที่ขยับได้มีฟันมีลิ้นที่ยืดหยุ่นแต่นกแก้วปากก็เป็นจะงอยแข็งๆปกๆริมฝีปากก็ไม่มีแล้วมันเอาอะไรมาออกเสียงมอม้าพอพานหรือบอใบไม้ที่มนุษย์เราต้องใช้ปากเม้มกันถึงจะพูดได้ล่ะครับ นั่นแหละค่ะความลับระดับโลกเลยวันนี้ Zero to Know จะพาทุกคนไปไขปริศนาความมหัศจรรย์เบื้องหลังเสียงเจี๊ยวๆของนกแก้วที่บอกเลยนะคะว่าไม่ได้มีดีแค่อวัยวะที่พิเศษแต่สมองของพวกมันยังคล้ายมนุษย์กว่าที่คุณคิดอีกด้วยค่ะ และใครที่คิดว่านกแก้วก็แค่จำเสียงมาพูดส่งเดชคุณอาจจะกำลังดูถูกพวกมันเกินไปครับ คลิปนี้มีคำตอบว่าตกลงแล้วพวกมันเข้าใจสิ่งที่พูดจริงๆหรือเปล่า เตรียมตัวอึ้งได้เลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมาเคลียร์กันก่อนเรื่องเครื่องดนตรีในตัวนกแก้ว คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่านกแก้วไม่ได้ใช้กล่องเสียงหรือ larynx แบบมนุษย์เรานะ แต่พวกมันมีอาวุธลับที่เรียกว่า syrinx หรือ syrinx ค่ะ ไซริงส์ชื่อเหมือนสลิงฉีดยาเลย แล้วมันอยู่ตรงไหนครับเนี่ยมันซ่อนอยู่ลึกลงไปในซวงอกเลยค่ะ ตรงจุดที่หลอดลมแยกออกเป็นหลอดลมแขนงซ้าย และขวาเพื่อเข้าสู่ปอดพอดีเป๊ะเลย แล้วที่พีคมากก็คือใส่ริงส์ของนกแก้วเนี่ยมันมีกล้ามเนื้อควบคุมแยกซ้ายขวาได้อย่างอิสระเลยค่ะ โหแปลว่ามันสามารถควบคุมทิศทางลมจากปอดซ้ายและขวาพร้อมกันเลยดิ ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนกับนกแก้วมีกล่องเสียง2อันทำงานพร้อมกันในคอเดียว มันเลยสามารถสร้างเสียงประสานหรือทำเสียงซับซ้อนที่มนุษย์เราทำไม่ได้ด้วยซ้ำแถมมันยังใช้ลมเกือบ100%ที่ผ่านไซริงส์สร้างเสียงได้หมดเลย ในขณะที่คนเราพูดเนี่ยใช้ลมแค่ประมาณ 10%เท่านั้น นกตัวเล็กๆถึงได้เสียงดังลั่นบ้านไงล่ะคะ โอ้โหมิน่าล่ะ เวลามันร้องทีหูแทบแตกทุกที แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถึงมันจะมีไซริงส์ที่เทพแค่ไหน มันก็ไม่มีริมฝีปากอะแล้วมันทำเสียงพวกตัว B หรือตัว P อย่างคำว่า bird หรือ parrot ได้ยังไงครับ ในเมื่อมนุษย์เราต้องเอาปากประกบกันแล้วพ่นลมออกมา เป็นคำถามที่ฮิตมากในเว็บบอร์ดวิทยาศาสตร์เลยค่ะ จริงๆ แล้วนกแก้วใช้การปรับรูปทรงของหลอดลมและแกล้มเนื้อคอ ร่วมกับลิ้นที่หนาและยืดหยุ่นเป็นพิเศษของพวกมันค่ะ อ๋อ ลิ้นนกแก้วน่ะเหรอ ใช่ค่ะ ลิ้นนกแก้วอวบอ้วนมากเลยนะ พวกมันจะดันลิ้นไปมา หรือใช้จังหวะการบีบอัดลมจากไซริงส์ผ่านหลอดลม เพื่อจำลองคลื่นเสียงให้ใกล้เคียงกับเสียง B หรือ P ของมนุษย์เรามากที่สุดค่ะ คือมันไม่ได้ออกเสียงด้วยทีเดียวกับเราเป๊ะๆหรอกนะ แต่มันแฮกระบบเสียงให้หูมนุษย์เราได้ยินเป็นเสียงนั้นแทนค่ะ โคตรฉลาดเลย เหมือนนักเรียนเสียงขั้นเทพที่รู้ว่าต้องบิดลมแบบไหนให้เราได้ยินเป็นคำนั้นเลยนะ ความฉลาดของมันไม่ได้จบแค่นั้นนะคะ เพราะการจะคุมไซริงส์และลิ้นได้ขนาดนี้ สมองต้องล้ำมากเลย ซึ่งพอนักวิทยาศาสตร์เข้าไปเจาะลึกสมองนกแก้ว ก็ต้องตะลึงเลยค่ะ ตะลึงยังไงครับ เจอสมองมนุษย์ต่างดาวเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ เมื่อปี 2015 ทีม Researcher นำโดยดรเอริกส์จาวิสค้นพบว่าสมองส่วนที่ทำหน้าที่เรียนรู้เสียงของนกแก้วเนี่ย มันมีโครงสร้างซ้อนกันเป็น 2 ชั้น เรียกว่าระบบคอหรือแกนใน และเชลหรือเปลือกนอกค่ะ นกสายพันธุ์อื่นที่ร้องเพลงได้จะมีแค่ระบบคออย่างเดียว แต่นกแก้วมีระบบเชลหุ้มเอาไว้อีกชั้นหนึ่งด้วยค่ะ อ๋อ แล้วไอ้ชั้นเชลที่ว่าเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรครับเนี่ย ชั้นเชลนี่แหละค่ะที่เป็นตัวท็อปเลย มันเชื่อมโยงกับความสามารถในการเรียนเสียงที่ซับซ้อนสุดๆเลย ยิ่งนกแก้วสายพันธุ์ไหนมีระบบเชลใหญ่ เช่นพวกแอฟริกันเกรย์หรือแม่คอ พวกนั้นยิ่งพูดเก่งเรียนเสียงเก่งมากๆเลยแหละค่ะ โห อย่างนี้ก็เหมือนได้อัปเกรดชิปประมวลผลมาเป็นรุ่น Pro Max เลยสิครับเนี่ย แล้วที่พีคกว่านั้นก็คือ ผมไปอ่านเจอมาว่าโครงสร้างสมองที่ควบคุมการพูดของนกแก้วเนี่ย มันมีความคล้ายคลึงกันกับวงจรการพูดในสมองมนุษย์อย่างน่าประหลาดใจเลยนะ ทั้งที่เรากับนกแยกสายวิวัฒนาการมาตั้ง 300 กว่าล้านปีแล้วด้วย ใช่เลยค่ะ ในทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าวิวัฒนาการบรรจบหรือ convergent evolution ค่ะ คือธรรมชาติดันหาวิธีแก้ปัญหาแบบเดียวกันกับสิ่งมีชีวิตที่หน้าตาต่างกันโดยสิ้นเชิงนั่นแหละค่ะ ฟังดูสเปคเทพมากเลย แต่คำถามที่คนดูน่าจะสงสัยตอนนี้ก็คือ แล้วมันจะเรียนเสียงมนุษย์ไปทำไม ในเมื่อในป่าธรรมชาติไม่มีมนุษย์ให้มันคุยด้วยซ้
การพูดคำว่าสวัสดีได้มันช่วยให้รอดจากเหยี่ยวได้เหรอครับ ถ้าเจอเหยี่ยวแล้วทักสวัสดี เหยี่ยวอาจจะงงแล้วบินหนีไปได้ก็ได้นะล้อเล่นค่ะ จริงๆ แล้วนกแก้วเป็นสัตว์สังคมจ๋ามากเลย ในธรรมชาติพวกมันอยู่กันเป็นฝูงใหญ่มาก และพวกมันใช้เสียงในการระบุตัวตน คล้ายๆ กับการเรียกชื่อกันเองค่ะ อ๋อ คือมันต้องคุยกันตลอดเวลาเพื่อเช็คว่า เฮ้ย พวกเรายังอยู่ครบนะ ไม่ได้โดนงูงาบไปนะ อะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ แล้วทีนี้พอนกแก้วถูกจับมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง มันก็มองว่ามนุษย์ในบ้านเนี่ยแหละคือฝูงของมัน แล้วด้วยสัญชาตญาณเอาตัวรอด มันก็เลยพยายามเลียนแบบเสียงของมนุษย์ ก็คือคำพูดของพวกเราเพื่อผูกมิตร และทำให้ตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของฝูงนั่นเองค่ะ โอ้โห พอรู้เหตุผลแล้วรู้สึกเอ็นดูมันเลยนะเนี่ย คือมันเหงา มันอยากเป็นเพื่อนกับเรา มันก็เลยพยายามพูดภาษาเดียวกับเรา เพื่อจะได้มีตัวตนในบ้านของเรา ถูกต้องค่ะ ดังนั้นเวลาที่นกแก้วในบ้านพยายามพูดกับคุณ อย่าลืมตอบกลับพวกมันด้วยนะคะ มันคือวิธีที่พวกมันบอกรัก และบอกว่าเราคือครอบครัวค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามไฮไลท์ของคลิปนี้เลยครับ ที่เราสงสัยมาตลอดว่า มันพูดเจี๊ยวเจียวเนี่ย มันเข้าใจความหมายจริงไหม หรือแค่จำเสียงแล้วเอาไปผูกกับของกินอย่างเดียว ถ้าคุณถามคำถามนี้เมื่อ 40 ปีก่อน นักวิทยาศาสตร์ร้อยทั้งร้อยจะตอบว่า แค่จำแหละ มันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นหรอก สมองนกนี่นาจนกระทั่งวงการวิทยาศาสตร์ได้รู้จักกับนกแก้วแอฟริกันเกรย์ตัวหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่าอเล็กซ์ค่ะ อเล็กซ์ตัวตำนานเลยใช่ไหมครับ เล่าให้คนดูฟังหน่อยว่าอเล็กซ์เทพยังไง ได้เลยค่ะ อเล็กซ์เป็นนกแก้วในการดูแลของดรไอรีนพ็อปเปอร์เบิร์ดเธอไปซื้ออเล็กซ์มาจากร้านขายสัตว์เลี้ยงธรรมดาเลยนะคะ แต่เธอตั้งใจจะพิสูจน์ให้ได้ว่านกแก้วเข้าใจภาษาได้จริงๆ โดยใช้พิธีสอนแบบพิเศษที่เรียกว่า Model Rival Method ค่ะ วิธีนี้มันทำงานยังไงครับ คือแทนที่จะให้รางวัลตอนนกทำถูก ดรไอรีนจะใช้คน2 คนมาแสดงละครให้ดูค่ะ คนหนึ่งเป็นครู อีกคนเป็นนักเรียน ครูจะชูของขึ้นมา แล้วถามนักเรียนว่านี่อะไร ถ้านักเรียนตอบถูกว่าลูกกุญแจ ครูก็จะให้ลูกกุญแจนั้นไปเล่นเป็นรางวัล อเล็กซ์ที่มองอยู่ก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากได้บ้าง ฉันต้องตอบให้ถูกบ้าง เป็นการกระตุ้นความสนใจผ่านสังคมค่ะ โอ้โห จิตวิทยาขั้นสุดเลย แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ ผลลัพธ์คือสะเทือนวงการวิทยาศาสตร์โลกเลยค่ะ อเล็กซ์ไม่ได้แค่พูดเรียนเสียงนะ แต่มันเข้าใจจริงๆค่ะ อเล็กซ์จำแนกสิ่งของได้กว่า 50 ชนิด แยกสีได้ 7 สี รูปทรง 5 แบบ แถมยังนับเลขได้ถึง 6 อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวนะ นับเลขได้เหรอ แปลว่าถ้าเราวางบล็อกไม้สีแดง 3 อัน สีเขียว 2 อัน แล้วถามว่ามีสีแดงกี่อัน มันตอบได้เลยเหรอครับ ตอบได้เป๊ะเลยค่ะ แถมถ้าไม่มีของที่มันต้องการ มันยังเข้าใจคอนเซปต์ของคำว่าไม่มีด้วยนะคะ ดรไอรีนบอกเลยว่าอเล็กซ์มีสติปัญญาเทียบเท่าเด็กมนุษย์วัย 5 ขวบ และมีอารมณ์ความรู้สึกเทียบเท่าเด็ก 2 ขวบเลยค่ะ ขนลุกมากเลย นี่มันทะลุขีดจำกัดคำว่าสมองนกไปไกลลิบเลยนะ ใช่ค่ะ แต่เรื่องที่ซึ้งและสะเทือนใจที่สุดคือคืนก่อนที่อเล็กซ์จะตายอย่างกระทันหันในวัย 31 ปี มันพูดประโยคสุดท้ายกับดรไอรีนตอนที่เธอกำลังจะเดินออกจากห้องแลบว่า You be good see you tomorrow I love you โห เป็นประโยคบอกลาที่โคตรทัชใจเลยนะครับ นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับว่า พวกมันไม่ใช่แค่เครื่องบันทึกเสียง แต่พวกมันมีความรู้สึก มีความผูกพัน และเข้าใจบริบทของสิ่งที่พูดจริง ใช่ค่ะ วันนี้เราได้เห็นกันแล้วนะคะว่าความสามารถในการพูดของนกแก้วไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญเท่านั้น แต่เป็นผลลัพธ์ของกายวิภาคขั้นสุดยอดอย่างไซริงส์วิวัฒนาการของสมองระบบ Core and Shell ที่ซับซ้อน และที่สำคัญที่สุดคือ ความต้องการทางสังคมที่ผลักดันให้พวกมันอยากสื่อสารกับเราค่ะ ๆ ดังนั้นใครที่เลี้ยงนกแก้วอยู่ หรือกำลังคิดจะเลี้ยงต้องจำไว้นะครับว่า คุณกำลังรับสมาชิกในครอบครัวที่มีสติปัญญาเทียบเท่าเด็ก 5 ขวบเข้ามาในบ้าน พวกเขาต้องการพื้นที่ ต้องการของเล่นฝึกสมอง และต้องการความรัก การเอาใจใส่ รวมถึงการพูดคุยกับเขาบ่อยๆ ไม่ต่างจากคนเลยแหละครับ ถ้าดูแลเขาดีๆ เขาอาจจะเป็นเพื่อนสนิทที่คอยบ่นค่อยเถียง หรือบอกรักคุณในทุกๆวันไปอีกหลาย10 ปีเลยนะคะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้ สนุกทุกคลิป